Stop saying you're welcome. It's very boring and it's overused. เลิกใช้คำว่า you're welcome ซ้ำๆกันได้แล้วนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆเราก็ยังใช้ได้ค่ะไม่ได้ผิดค่ะที่สำคัญฝรั่งเขาก็ยังใช้กันอยู่นะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเรารู้ตัวว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่พูดประโยคนี้บ่อยเกินไปเราลองมาใช้ประโยคอื่นที่ดูเจ๋งๆกันดีกว่าค่ะพูดถึงประโยคที่พี่แอนชอบพูดก่อนเลยละกันนะคะเวลาที่ฝรั่งเขาขอบคุณเรามาพี่แอนจะชอบพูดว่า oh no problem no problem ก็คือไม่มีปัญหาเลยสบายมาก no worries no worries ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องแค่นี้เอง glad to help I'm glad to help ก็คือฉันยินดีที่จะช่วยคุณประโยคนี้น่ารักนะคะเพราะว่าเวลาเขาแบบขอบคุณเราเนาะเวลาเขาขอบคุณเราแล้วเรารู้สึกว่าไม่ต้องเกรงใจเลยฉันอะยินดีที่ได้ช่วยคุณนะฉันดีใจมากๆเลยที่ได้ช่วยคุณนะ I'm glad to help หรือจะเป็น I am happy to help I'm happy to help นะคะก็คือฉันเนี่ยยินดีแล้วก็มีความสุขมากๆเลยที่ได้ช่วยคุณนะจะตอบสั้นๆว่า you bet you bet ตามสบายเอ้ยแค่นี้สบายมากเลยหรือจะเป็น you got it you got itสบายมากจ้าขออะไรเดี๋ยวจัดให้อีกคำหนึ่งที่พี่แอนชอบมากๆเลยค่ะคือคำว่า anytime anytime อันนี้มันดูเหมือนเรา friendly เราก็ยินดีที่จะช่วยเขาตลอดเลยค่ะ anytime ในที่นี้จะแปลว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ก็ได้สบายมากเลยยินดีช่วยเสมอนะเขาขอบคุณเรามาเราบอกก็เลยค่ะ anytime เมื่อไหร่ก็ได้ขอให้เธอเรียกมาฉันก็ยินดีจะช่วยเธอเสมอเลยถ้าเราอยากจะใช้ภาษาให้มันดูทางการขึ้นอีกนิดนึงค่ะอาจจะลองพูดว่า my pleasure my pleasureหรือ it's my pleasure ก็ได้นะคะก็จะแปลว่าด้วยความยินดีเลยค่ะฉันยินดีช่วยเหลือคุณมากๆเลยค่ะและอีกประโยคนึงก็คือ it's absolutely fine it's absolutely fine สบายมากค่ะยินดีมากๆค่ะตรงนี้ก็จะดูมีความทางการมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะจะใช้ภาษาทางการหรือไม่ทางการขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกับใครเราอยู่ที่ไหนอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนลองนำไปใช้กันดูนะคะจะได้ใช้คำได้อย่างหลากหลายแล้วก็ดูไม่น่าเบื่อด้วยค่ะถ้าพี่แอนเป็นเพื่อนของนักเรียนเนี่ยแล้วพี่แอนบอกว่า thank you นักเรียนจะตอบกับครูพี่แอนว่าอะไรดีคะในฐานะเพื่อนสนิทกันไม่ใช่คนห่างไกลนะคะลองตอบกันเอาไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะที่สำคัญดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์เอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพี่แอนและทีมงานทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องชาลีตรงนี้ด้วยนะคะ